ลองจินตนาการถึงตัวเลขนี้ดูนะครับทุกคนกำไรสุทธิ 3,232 ล้านบาท คือพุ่งทะยานขึ้นถึง 226%เมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่แบบยังขาดทุนเลือดสาดอยู่เลย โห เป็นการคัมแบ็กที่ดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ บนหน้ากระดาษเนี่ย ใช่ครับ คือมันดูเป็นภาพการพลิกฟื้นขององค์กรระดับประเทศที่สวยงามมาก แต่ว่าเอาตรงๆนะครับ ถ้าเราลองปอกเปลือกตัวเลขนี้ดูให้ลึกซึ้งเนี่ยเราจะเจอความจริงที่ชวนอ้าปากค้างเลย เพราะข้างในมันมีอะไรซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ คือมันมีกำไรจากสต็อกน้ำมันก้อนโตถึง 7,000 กว่าล้านบาทซ่อนอยู่ แล้วก็มาพร้อมๆกับการขาดทุนจากการป้องกันความเสี่ยงที่ทะลุไปเกือบ 9,000 ล้านบาทเลยครับ ตัวเลขเหวี่ยงมากเลยค่ะ แถมในเวลาเดียวกันเนี่ยรัฐบาลก็เพิ่งสั่งหั่นกำไรของพวกเขาแบบสายฟ้าแลบเลย เพื่ออุ้มราคาน้ำมันในประเทศ คือมันเป็นสถานการณ์ที่แบบเต็มไปด้วยความย้อนแย้งจริงๆค่ะ ตัวเลขบรรทัดสุดท้ายดูสวยงามก็จริง แต่เส้นทางกว่าจะมาถึงตัวเลขนี้เนี่ย มันเต็มไปด้วยพายุที่ซัดกระหน่ำจากทุกทิศทางเลย ทั้งจากวิกฤตความขัดแย้งระดับโลก แล้วก็จากนโยบายแทรกแซงในประเทศด้วยนะ ใช่ค่ะ เรียกว่าโดนทั้งศึกนอกศึกในเลย และนั่นก็คือภารกิจของการเจาะลึกอินไซต์เราในวันนี้ครับ เรากำลังกางกองเอกสารรายงานผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 2569 ของ PTGC ออกมาดู พร้อมกับบทวิเคราะห์จากสถาบันชั้นนำอย่าง Fitch UOB Kay Hian Maybank CLSA รวมถึงรายงานสถานการณ์พลังงานโลกด้วย เพื่อที่เราจะมาชำแหละให้เห็นกลไกข้างในกันชัดๆ ใช่ไหมคะ ว่ากำไรที่พุ่งทะยานขนาดนี้เนี่ยมันคือความแข็งแกร่งของจริง หรือว่าเป็นแค่ผลพลอยได้จากวิกฤตชั่วคราวกันแน่ ใช่เลยครับ ภาพของ PTGC ตอนนี้เนี่ยผมว่าเหมือนยักษ์ใหญ่ที่กำลังลอกคราบท่ามกลางพายุเลยครับ คือโดนพายุพัดจึงเจ็บตัวหนัก แต่ขณะเดียวกันก็แบบพยายามสลัดคราบเก่าทิ้ง เพื่อสร้างโครงสร้างใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ เหมือนโครงสร้างข้างในมันเริ่มมีความยืดหยุ่น หรือ structural resilience เราต้องมาแกะรอยตัวพายุลูกแรกที่พัดเข้ามาสร้างทั้งวิกฤต แล้วก็โอกาสในไตรมาส 1กันก่อนมันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดโลกครับ พายุลูกแรกก็คือวิกฤตภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ คือจุดแตกหักเนี่ยมันอยู่ที่การปิดล้อมช่องแคบฮอร์มูสในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ช่องแคบที่เป็นเหมือนเส้นลวดใหญ่ของการขนส่งน้ำมันโลกเลยใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะพอเกิดการปิดล้อมปุ๊บซัพพลายน้ำมันดิบ 20% แล้วก็พวกแนปทาที่เป็นวัตถุดิบตั้งต้นของปิโตรเคมีอีก 30% ของโลกเนี่ยชะงักแทบจะทันทีเลย โห แค่ช่องแคบเดียวโดนบล็อกก็สะเทือนไปทั้งเอเชียเลย แล้วก่อนหน้านี้ตลาดมันเป็นยังไงนะครับ คือตลาดปิโตรเคมีเอเชียก่อนหน้านี้มันอยู่ในภาวะล้นตลาด หรือ oversupply มาตลอด 2 ปีเลยค่ะ แต่พอเกิดเหตุการณ์เนี้ยมันพลิกกลับหน้ามือเป็นหลังมือเลย กลายเป็นภาวะขาดแคลน หรือที่เราเรียกว่า scarcity cycle ในชั่วค่ำคืน แล้วกลไกราคาต้นทุนมันตอบสนองยังไงครับเพราะของขาดแบบนี้ ราคานับทาในตลาดสิงคโปร์พุ่งทะลุ 1,000 ดอลลาร์ต่อตันอย่างรวดเร็วเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ต้นทุนแฝงอย่างพวกค่าประกันภัยขนส่งทางเรือก็ดีดขึ้นไปอีก 8 ดอลลาร์ต่อตันด้วย ขึ้นแรงมากครับ แล้วโรงงานในเอเชียเขาทำยังไงกันครับเนี่ย ต้นทุนพุ่งปรี๊ดขนาดนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือโรงงานปิโตรเคมีหลายแห่งในเอเชียที่เขาต้องพึ่งพาวัตถุดิบจากตะวันออกกลางเป็นหลักเนี่ยต้องยอมหั่นกำลังการผลิตลงค่ะเพราะยิ่งผลิตก็ยิ่งเข้าเนื้อ คือต้นทุนมันแพงเกินกว่าจะขายทำกำไรได้แล้วว่างั้นเถอะ ถูกต้องค่ะ แต่ที่น่าสนใจก็คือ PTTGC กลับกลายเป็นคนที่ได้รับอานิสงส์จากสถานการณ์นี้แบบเต็มๆเลย ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ ในเมื่อวัตถุดิบโลกมันแพงขึ้นหมด ทำไม PTTGC ถึงรอดมาได้ แถมยังโกยรายได้ไปถึง 146,936 ล้านบาท โตขึ้นเกือบ 11% เลย กลไกมันอยู่ที่โครงสร้างวัตถุดิบของเขาค่ะ คือ PTTGC เนี่ยพึ่งพาวัตถุดิบจากตะวันออกกลางไม่ถึง 15% เท่านั้นเอง แล้วที่เหลือเขาเอามาจากไหนครับ วัตถุดิบส่วนใหญ่ของเขามาจากก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยแล้วก็แหล่งอื่นๆ ที่มันไม่ได้อิงกับเส้นทางฮอร์มุสโดยตรงอะค่ะ เข้าใจละ ในขณะที่คู่แข่งในภูมิภาคต้องหยุดเดินเครื่องเพราะขาดของ แต่ PTGC กลับเดินเครื่องต่อได้สบายๆ ใช่ค่ะ เขาสามารถผลิตแล้วก็ป้อนสินค้าเข้าสู่ตลาดที่กำลังกระหายของ แถมราคาก็กำลังพุ่งสูงปรี๊ดได้ มันคือความได้เปรียบเชิงโครงสร้างที่ซ่อนอยู่จริงๆค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับพอผมเจาะลึกลงไปในงบการเงินเนี่ย ผมเจอตัวเลขที่ทำให้ต้องแบบเลิกคิวเลย
ตัวเลขไหนคะ กำไรสุทธิที่เราเห็นว่า 3,000 กว่าล้านบาทเนี่ยมันมีตัวเลขก้อนเบ้อเริ่มที่เรียกว่า inventory gain หรือกำไรจากสต็อกน้ำมัน สูงถึง 7,182 ล้านบาทเลยนะครับ กำไรสต็อกก้อนนี้แหละค่ะที่เป็นประเด็น เอาตรงๆนะครับกำไรส่วนนี้มันคือภาพลวงตาทางบัญชีหรือเปล่า คือบริษัทมีน้ำมันอยู่ในถัง ซื้อมาตอนราคาถูก พอเกิดสงครามปุ๊บ ราคาตลาดโลกแพงขึ้น มูลค่าของในถังก็เลยดูมีค่ามากขึ้นบนหน้ากระดาษ ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เป็นมุมมองที่เข้าใจได้นะคะ นึกออกปะครับ ถ้าพรุ่งนี้ตะวันออกกลางจับมือสงบศึก ราคาปรับฐานกำไร 7,000 ล้านตรงนี้ก็หายวัดไปเลยสิครับ ยักษ์ใหญ่ตัวนี้จะมีแรงเดินต่อไหม หรือจะหมดแรงทันที คือถ้ามองในมุมบัญชีมันก็คือมูลค่าที่ปรับเพิ่มขึ้นตามราคาตลาดจริงๆค่ะ และความเสี่ยงที่ราคาจะปรับฐานลงมามันก็มีอยู่จริง ใช่ไหมล่ะครับ มันดูไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่ แต่ที่เราต้องขุดลึกลงไปกว่านั้นก็คือกำไรสต็อก 7,182 ล้านบาทก้อนนี้เนี่ยมันไม่ได้เข้ามาเพื่อให้บริษัทเอาไปฉลองหรอกนะคะ แต่มันเข้ามาเพื่ออุดเลือดที่กำลังไหลตั้งหาก อุดเลือดที่กำลังไหล หมายความว่ายังไงครับ เพราะในไตรมาสเดียวกัน PTTGC มีผลขาดทุนจากการป้องกันความเสี่ยงหรือ hedging loss สูงถึงเกือบ 9,000 ล้านบาทเลยค่ะ ขาดทุน hedging 9,000 ล้านบาทนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ถ้าบอกว่าราคาน้ำมันพุ่ง บริษัทพลังงานก็น่าจะกำไรสิทำไมกลายเป็นเสียเงินไปมหาศาลขนาดนั้น พวกเขาเลยทำสัญญาขายล่วงหน้าหรือ short position เอาไว้ อ๋อ เพื่อล็อกราคาขายป้องกันความเสี่ยงเผื่อราคาน้ำมันในอนาคตมันร่วงลงมาหนักๆใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ถ้าตลาดปกติ กลไกนี้จะช่วยให้บริษัทมีรายได้คงที่คาดการได้ แต่พอมันเกิดเหตุไม่คาดฝันอย่างวิกฤตฮอร์มูส ราคาน้ำมันไม่ได้ร่วงนะสิคะ แต่มันกลับพุ่งสวนทางทะยานขึ้นไปแตะ 95 ถึง 110 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเลย ผมเริ่มเห็นภาพละ สัญญาที่ล็อกราคาขายไว้ต่ำกว่าราคาตลาดที่พุ่งขึ้นไปนั้น ก็เลยกลายเป็นผลขาดทุนมหาศาลเลย ใช่เลยค่ะ ขาดทุนไปเกือบ 9,000 ล้าน อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือของจริงที่อยู่ในสต็อก มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น 7,000 ล้านก็จริง แต่ในกระดาษสัญญาที่ไปแทงสวนเอาไว้ว่าราคาจะตกเนี่ย ดันขาดทุนไป 9,000 ล้าน พอเอา 2 ก้อนนี้มาหักลบกัน จริงๆ แล้ว PTTGC ติดลบจากความผันผวนของราคาน้ำมันสุดที่ประมาณ 2,000 ล้านบาทด้วยซ้ำนะคะ อ้าว เฮ้ย แล้วไอ้กำไร 3,232 ล้านบาทตอนจบมันโผล่มาจากไหนแล้วครับเนี่ย ในเมื่อหักลบกันแล้วติดลบ นี่แหละค่ะคือจุดที่ยืนยันว่ายักษ์ใหญ่ตัวนี้ไม่ได้รอดมาเพราะภาพลวงตาหรือฟลุกจากราคาน้ำมัน แต่กำไรที่แท้จริงมันมาจาก Core EBITDA หรือกำไรจากการดำเนินงานหลักของเขาจริงๆ งั้นแปลว่าธุรกิจหลักเขากำลังไปได้สวยสิครับ ใช่ค่ะ ถ้าเราไปดูที่หน่วยกลั่นน้ำมันหรือ refinery ของเขา หลังจากที่เพิ่งปิดซ่อมบำรุงครั้งใหญ่ไปในไตรมาสก่อนหน้า พอมาไตรมาสนี้พวกเขากลับมาเดินเครื่องได้เต็มที่ในระดับ 103-104% เลยทีเดียวนะคะ โห เกิน 100% เลย เดินเครื่องเต็มสูบมาก แล้วมันเป็นการเดินเครื่องเต็มสูบในช่วงที่ค่าการกลั่นหรือ GRM ของตลาดกำลังพุ่งไปแตะระดับ 15-18 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลพอดีเป๊ะเลยค่ะ โอ้โห ค่าการกลั่น 15-18 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล นี่ถือว่าเป็นยุคทองของโรงกลั่นเลยนะครับ ฝีมือการรักษาเครื่องจักรให้เดินได้เต็มที่ตอนที่ชาวบ้านเขาขอดแคลนของเนี่ย คือเครื่องยนต์หลักที่ปั๊มกระแสเงินสดเข้ามาจริง ใช่ค่ะ เป็นจังหวะที่เป๊ะมาก ๆ แต่ก่อนนั้นล่ะครับ พายุไม่ได้พัดมาแค่ลูกเดียว ในขณะที่วิกฤตโลกช่วยดันราคาแล้วก็ค่าการกลั่นให้สูงปรี๊ดเนี่ย มันก็ไปกระตุกต่อมวิกฤตในประเทศเข้าให้ทำให้รัฐบาลไทยต้องเข้ามาแทรกแซง กลายเป็นพายุลูกที่ 2 ที่ซัดเข้าใส่ฝั่งโรงกลั่นของ PTTGC อย่างจังเลยค่ะ เรื่องนี้เป็นปมความขัดแย้งที่เซนซิทีฟพอสมควรเลย เราจะวิเคราะห์เรื่องนี้ยังไงดีครับ ให้เห็นภาพที่ครอบคลุม คือมันเป็นประเด็นเชิงนโยบายที่ตึงเครียดมากค่ะ ฝั่งรัฐบาลเองเขาก็มีแรงกดดันมหาศาลเหมือนกัน เพราะช่วงที่ราคาน้ำมันโลกพุ่ง กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงของรัฐที่คอยอุดหนุนราคาให้ประชาชนเนี่ยก็ติดลบลงไปลึกกว่า 50,000 ล้านบาทแล้ว 50,000 ล้านบาท โห ภาระหนักมากนะครับนั่น ใช่ค่ะ แล้วต้องควักเงินอุดหนุนดีเซลวันละกว่า1,000 ล้านบาท รัฐบาลเขาก็มองว่าค่าการกลั่นที่สูงถึง 6 บาทต่อลิตรในเดือนมีนาคมเนี่ย มันคือส่วนที่เกินความจำเป็นหรือ excess profit รัฐก็เลยตัดสินใจงัดข้อกฎหมายขั้นเด็ดขาดออกมาใช้ นั่นคือพรก.แก้ไขและป้องกันภาวะการขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง พ.ศ. 2516 ใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ
กฎหมายปี 2516 นู่นเลย นี่คือการดึงกฎหมายเมื่อ 50 กว่าปีที่แล้ว มาใช้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับเนี่ย แล้วกลไกการแทรกแซงนี้มันทำงานยังไงครับ มันกระทบกับกระเป๋าเงินของโรงกลั่นโดยตรงเลยหรือเปล่า กระทบตรงๆเลยค่ะ รัฐบาลสั่งหั่นราคาน้ำมันดีเซลหน้าโรงกลั่นลง 2 บาทต่อลิตร มีผลทันทีวันที่ 9 เมษายน 2569 แล้วก็สั่งแช่แข็งราคานี้ต่อไปอีก 15 วันด้วย เดี๋ยวนะครับ ปกติโรงกลั่นจะตั้งราคาขายโดยอิงกับราคาตลาดสิงคโปร์บวกค่าใช้จ่ายต่างๆ ไม่ใช่หรอครับ ใช่ค่ะ แต่คำสั่งนี้คือการทำลายสมการนั้นทิ้งเลย แล้วบอกว่าคุณต้องลดราคาขายลงมา 2 บาท เพื่อลดภาระของกองทุนน้ำมัน โห ฟังดูแล้วสถานการณ์นี้มันเหมือนเราเป็นพนักงานเซลล์ที่อุตสาห์ฝ่าฟันทำยอดขายทะลุเป้า ได้โบนัสก้อนโตจากลูกค้าต่างชาติกำลังดีใจเตรียมไปฉลองเลย แล้วยังไงต่อคะ แต่ก่อนจะเดินพ้นประตูออฟฟิศโดนเจ้านายเดินมาหักเงินโบนัสก้อนนั้น เอาไปจ่ายค่าไฟของบริษัทที่กำลังจะโดนตัด คือผลงานเรายอดเยี่ยมนะ แต่โดนยึดเงินไปดื้อๆเลย แอบจุกอยู่นะครับเนี่ยดีแค่ไหนครับ ตัวเลขเสียหายเยอะไหม นักวิเคราะห์ประเมินว่านโยบายที่เรียกกันในวงการว่า Singapore Discount นี้จะหันค่าการกลั่นของ PTTGC ให้หายวับไปถึง$4ต่อบาร์เรลในไตรมาส 2 เลยค่ะ $4ต่อบาร์เรลเลยเหรอครับ หายไปเยอะมากนะ จากที่ได้ $15-18 ใช่ค่ะ คือถ้าเรามองอย่างเป็นกลางเราเข้าใจความจำเป็นของรัฐที่ต้องแบกภาระ 50,000 ล้านนะคะ แต่ในฝั่งของโรงกลั่นพวกเขาก็มองว่านี่คือการถูกบีบอย่างไม่เป็นธรรมเหมือนกัน ไม่เป็นธรรมยังไงครับ ในเมื่อเป็นนโยบายรัฐ เพราะถึงแม้ราคาหน้าโรงกลั่นจะถูกรัฐบาลคุมไว้ แต่ตอนที่ PTTGC ไปซื้อน้ำมันดิบจากต่างประเทศเข้ามากลั่นเนี่ย พวกเขาต้องซื้อในราคาตลาดโลกที่บวกค่าพรีเมียมสงครามแล้วก็ค่าขนส่งที่แพงหูฉี่ไปแล้วนะคะ อ๋อ แปลว่าต้นทุนตอนซื้อของเข้าโรงงานเนี่ยถูกปล่อยให้ลอยตัวตามวิกฤตโลก แต่ตอนจะขายหน้าโรงงานกลับถูกรัฐบาลมัดมือชกที่ลดราคา ถูกต้องค่ะ มันคือการถูกบีบอัดหรือ squeeze จากทั้งสองฝั่งเลย กระแสเงินสดที่ควรจะได้เต็มๆก็เลยหายไป เป็น refinery squeeze ของแท้เลย แล้วพอมีความไม่แน่นอนแบบนี้ นักลงทุนคงประเมินความเสี่ยงกันปวดหัวหน้าดู ฝ่ายบริหารเขาแก้เกมนี้ยังไงครับ ใช่ค่ะ เมื่อกระแสเงินสดจากธุรกิจหลักโดนนโยบายรัฐเข้าแทรกแซง แล้ววัฏจักรปิโตรเคมีก็ยังไว้ใจไม่ได้ สิ่งที่ฝ่ายบริหารต้องทำก็คือการหันกลับมามองสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้แบบ 100% ค่ะ สิ่งที่ควบคุมได้ 100% คืออะไรครับ นั่นก็คือความเท่าท้าขององค์กรและภาระหนี้สินค่ะ ซึ่งนี่ก็นำเรามาสู่ยุทธศาสตร์ถัดไป นั่นคือการขายสินทรัพย์หรือ asset monetization นี่เลยครับ คือจังหวะที่ยักษ์ใหญ่เริ่มลอกคราบอย่างแท้จริงเลย ผมเห็นรายงานบอกว่า พวกเขามีเป้าหมายใหญ่ในการระดมทุน จากการขายสินทรัพย์ที่ไม่ใช่ธุรกิจหลัก หรือ non-core ให้ได้ถึง 30,000 ล้านบาทเลยนะครับ เป็นเป้าหมายที่ใหญ่มากค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้แค่พูดลอยๆนะคะ เพราะประเดิมดีลแรกไปแล้วมูลค่าเกือบ10,000 ล้านบาทเลย โอ้โห มันมีดีลอะไรบ้างครับ เล่าให้ฟังหน่อย ดีลแรกคือการขายหุ้น 35.43% ในบริษัทไทยแทง Terminal หรือ TTT ให้กับ PTT Tank มูลค่า 4,403 ล้านบาทค่ะ ขายไปเกือบหมดเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ โดย PTTGC จะเหลือหุ้นติดปลายนวมไว้แค่ 1% เพื่อให้ยังคงสิทธิตามกฎของทางการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศเท่านั้นเอง อ๋อ แล้วอีกดีลเหรอครับ อีกส่วนคือการทำ Sell and Lease Back หรือการขายสินทรัพย์โครงสร้างพื้นฐานออกไป แล้วเช่ากลับคืนมาใช้งาน มูลค่าอีก 4,840 ล้านบาทค่ะ รวม 2 ก้อนนี้ก็ทะลุ 9.2 พันล้านบาทแล้ว ขออนุญาตตั้งคำถามแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ ได้เลยค่ะ การขายท่าเรือน้ำลึกขายโครงสร้างพื้นฐานสำคัญเพื่อเอาเงินสดก้อนโตมาโปะหนี้เนี่ย ฟังดูผิวเผิน มันเหมือนคนกำลังหลังชนฝา ต้องเอาทีวีในห้องนั่งเล่นไปจำนำเพื่อหาเงินมาจ่ายค่าไฟ แล้วก็รักษาเครดิตเรตติ้งของตัวเองเลยนะครับ มองเป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะ คือนี่มันคือกลยุทธ์ Asset Light ที่ชาญฉลาดจริง ๆ หรือว่าเป็นแค่ท่าไม้ตายสุดท้ายของคนที่กำลังจมหนี้กันแน่ครับ เป็นมุมมองที่เฉียบคมมากค่ะ คือถ้ามองจากมุมของงบดุลมันก็ปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ ว่าพวกเขากำลังถูกกดดันจากหนี้สิน หนี้เขาสูงแค่ไหนครับตอนนี้ อัตราส่วนหนี้สินสุทธิต่อทุนหรือ Net DE แล้วก็ตัววัดภาระหนี้อย่าง EBITDA Net Leverage ของพวกเขาเนี่ยอยู่ในโซนที่ค่อนข้างตึงตัวเลยค่ะ
แสดงว่าเงินที่ได้มาก็ต้องเอาไปเคลียร์หนี้พวกนี้ก่อน ถูกต้องค่ะ เงินที่ได้จากการขายสินทรัพย์ครั้งนี้ คาดว่าจะสร้างกำไรพิเศษได้ราว 2.3 ถึง 3.3 พันล้านบาท และเป้าหมายหลักคือการนำเงินก้อนนี้ไปชำระหนี้เพื่อกดให้ Net DE ลดลงไปอยู่ในระดับที่หายใจโล่งขึ้นที่ 0.79 เท่าค่ะ อืม แต่ถ้ามันเป็นแค่การขายของเก่ากิน มันก็คงไม่ยั่งยืนใช่ไหมครับ แสดงว่ามันต้องมีแผนซ้อนแผนอยู่ข้างในหรือเปล่า แน่นอนค่ะ ถ้าเราซูมออกมาดูภาพรวมของพอร์ตโฟลิโอ นี่ไม่ใช่แค่การขายเพื่อใช้หนี้ แต่การผ่าตัดเปลี่ยนผ่านโครงสร้างธุรกิจอย่างมีนัยสำคัญเลย ยังไงครับ เปลี่ยนผ่านยังไง คือท่าเรือและโครงสร้างพื้นฐานพวกเนี้ยมันคือสินทรัพย์ที่มีการเติบโตต่ำและให้ผลตอบแทนค่อนข้างคงที่ค่ะ PTTGC กำลังดำเนินกลยุทธ์ ดึงเงินทุนที่จมอยู่กับของพวกเนี้ยออกมาลดภาระดอกเบี้ยจ่าย แล้วเอาเงินไปทำอะไรต่อครับ เพื่อเตรียมกระสุนไว้สำหรับการมุ่งหน้าสู่ธุรกิจที่มีมาร์จิ้นสูงกว่า อย่างพวกเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษ หรือ specialty chemicals อย่างเต็มตัวค่ะ อ๋อ ธุรกิจ specialty chemicals อย่างเช่น Allnex ที่เขาไปทุ่มเงินซื้อกิจการมาเมื่อหลายปีก่อนใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ โครงการอย่าง Project Helix ของ Allnex กำลังทำผลงานได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ สามารถรีดประสิทธิภาพ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร หรือ SG&A ลงได้ถึง 40 ล้านยูโรต่อปีเลย โห ลดต้นทุนไปได้มหาศาลเลยนะครับเนี่ย ดังนั้นการขายสินทรัพย์เก่าทิ้ง มันก็คือการย้ายทัพทรัพยากรจากอดีตที่เติบโตช้าและควบคุมยาก ไปสู่อนาคตที่เป็นนวัตกรรมและมีมูลค่าสูงกว่าค่ะ เห็นภาพชัดเจนเลยครับ เหมือนมีโกดังเก็บของเก่าที่ถึงจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่มันก็ต้องซ่อมบำรุงเยอะ แถมโตช้า ก็เลยตัดสินใจแบบขายทิ้งซะ เอาเงินไปโปะหนี้ธนาคารให้ตัวเบาลง และเอาเวลาและทรัพยากรไปโฟกัสกับการทำสินค้าพรีเมียมที่กำไรเน้นๆดีกว่า เป๊ะเลยค่ะ เป็นการจัดพอร์ตใหม่ที่สมเหตุสมผลมาก ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ ตลาดหุ้นและสถาบันการเงินเนี่ยเขาซื้อสตอรี่ร่างทองที่กำลังลอกคราบนี้หรือยังครับ พอเรามากางหน้าปัดเทคนิคและการประเมินมูลค่า เราเจออะไรที่น่าสนใจบ้างครับ สิ่งแรกที่เตะตาที่สุดเลยนะคะ คือเรื่องของ valuation หรือการประเมินมูลค่าค่ะ ตอนนี้ PBV หรือ price to book value ของ PTTGC ร่วงลงมาอยู่ที่ 0.61 เท่านั้นเองค่ะ 0.61 เท่าถือว่าต่ำมากไหมครับเมื่อเทียบกับอดีต ต่ำมากค่ะ เพราะถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลัง มันมักจะวิ่งอยู่ระหว่าง 0.85 ถึง 1.0 เท่าเลยนะคะ เผื่อเพื่อนๆซีผู้ฟังบางท่านยังนึกภาพ PVB 0.61 เท่าไม่ออกนะครับ สมมุติว่าวันนี้ PTGC ประกาศปิดกิจการถาวร ขายโรงงานขายเครื่องจักรขายที่ดินตุ๊กตารางนิ้ว เอาเงินไปใช้หนี้จนหมดเกลี้ยง เงินสดที่เหลือมาแบ่งให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยยังมีมูลค่ามากกว่าราคาหุ้นที่ซื้อขายกันในกระดานตอนนี้ซะอีก ใช่ค่ะ ฟังดูเหมือนเป็นของถูกที่น่ากระโจนใส่เลยนะคะ นั่นสิครับ แล้วพวกนักวิเคราะห์เขาเห็นตรงกันไหมครับว่านี่คือโอกาสทอง โอ้โห ตรงกันข้ามเลยค่ะ เสียงแตกเป็น 2 ฝั่งอย่างชัดเจนเลย อ้าวทำไมล่ะครับ ฝั่งไหนมองยังไงบ้าง เริ่มจากฝั่งสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ หรือฝั่งตราสารหนี้อย่าง Fitch Ratings ก่อนนะคะ เขาเพิ่งปรับ Outlook ของ PTGC เป็น Negative หรือเชิงลบเลยค่ะ อ้าวทำไมล่ะครับ เขากังวลเรื่องอะไร เพราะพวกเขาประเมินด้วยเลนส์ของความเสี่ยงขาลงนะคะ Fitch กังวลว่ากระบวนการลดหนี้อาจจะช้ากว่าที่คิด และมองว่าอัตราส่วนหนี้ต่อกำไร หรือ Net Leverage มันยังอยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วง เข้าใจได้ครับ คือคนประเมินหนี้เขาก็มองแค่ว่าจะมีเงินสดมาจ่ายดอกเบี้ยและคืนต้นตามกำหนดไหม ซึ่งพอเห็นกำไรโดนรัฐบาลแทรกแซงเขาก็ต้องสับธงแดงเตือนไว้ก่อน แล้วฝั่งนักวิเคราะห์หุ้นล่ะครับ มองลบเหมือนกันไหม ฝั่งนักวิเคราะห์หุ้นนี่มองโลกคนละใบเลยค่ะ พวกเขามองหาโอกาสการเติบโตหรืออัพไซด์อย่าง YOBK Hainan นี่ให้ราคาเป้าหมายสูงถึง 31 บาทเลยนะคะ 31 บาทเลยเหรอครับ แล้วเจ้าอื่นล่ะครับ ส่วน CLSA ทะลุทะลวงให้เป้าหมายไปถึง 43 บาทเลยค่ะ ขณะที่ Maybank อาจจะยังสงวนท่าทีและมองอย่างระมัดระวังอยู่บ้าง โหให้เป้าสูงมากเลยนะ ฝั่งที่มองบวกเขาให้เหตุผลว่ายังไงครับ เขาให้เหตุผลว่าผลประกอบการมันน่าจะผ่านจุดต่ำสุดหรือ bottom down ไปแล้วค่ะ และด้วยโครงสร้างต้นทุนแก๊สที่เริ่มลดลง บวกกับโรงกลั่นที่เดินเครื่องได้เต็มสูบ ราคาหุ้นระดับ PBV 0.6 เท่านี่แหละคือ golden opportunity หรือโอกาสทองสำหรับนักลงทุนระยะยาวเลยยานจากกราฟเทคนิคกำลังสนับสนุนมุมมองฝั่งตลาดหุ้นแบบเต็มๆค่ะ
ล่าสุดราคาหุ้นเพิ่งทำ breakout ทะลุขึ้นมาทำจุดสูงสุดในรอบย่อยที่ 39.50 บาท สตางค์คือบวกไปถึง 7.48% ภายในแค่ 2 สัปดาห์เองนะคะ พุ่งแรงใช้ได้เลย แล้วแพทเทิร์นกราฟมันบอกอะไรเราอีกครับ ที่น่าสนใจคือแพทเทิร์นที่ปรากฏบนกราฟค่ะ มันมีทั้ง inverted head and shoulders แล้วก็ ending diagonal ประกอบกันเลย inverted head and shoulders หรอครับ ถ้าเราแปลภาษากราฟยากๆพวกนี้ให้เป็นภาษาจิตวิทยาการลงทุน มันกำลังบอกอะไรเราอยู่ครับ มันกำลังบอกเราแบบตะโกนดังๆเลยว่า แรงขายใกล้จะหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ รูปแบบหัวและไหล่กลับหัวนี้มันสะท้อนถึงคนที่ติดดอย หรือคนที่อยากจะเทขายได้โยนหุ้นทิ้งลงมาจนหมดแล้ว อ๋อ คือไม่มีใครอยากขายราคานี้แล้ว ใช่ค่ะ และทุกครั้งที่ราคาย่อตัวลงไป มันไม่หลุดทำจุดต่ำสุดใหม่ แรงซื้อก็เลยเริ่มกลับเข้ามาควบคุมตลาดอย่างช้าๆค่ะ โดยกราฟได้วางโซนแนวรับสำคัญ หรือชิลป้องกันการร่วงหนักเอาไว้ที่บริเวณ 24-26 บาทค่ะ แล้วด่านต่อไปที่ต้องฝ่าไปให้ได้ เพื่อพิสูจน์ว่านี่คือการกลับตัวเป็นขาขึ้นของจริง ไม่ใช่แค่เด้งสั้นๆ เพื่อลงต่อแล้วครับ แนวต้านเชิงจิตวิทยาสำคัญจะไปสอดคล้องกับเป้าหมายของนักวิเคราะห์พอดีเลยค่ะ นั่นคือบริเวณ 31-32 บาทค่ะ น่าจับตามองมากครับ ถ้าราคาและวอลลุ่มสามารถผลักดันให้หุ้นทะลุและยืนเหนือ 32 บาทได้อย่างมั่นคงนะคะ มันจะเป็นการยืนยันการ break out ที่สวยงามมาก และเป็นการประกาศว่าแนวโน้มขาลงที่กดดันหุ้นตัวนี้มาหลายปีได้จุบลงแล้วจริงๆค่ะ โอ้โห สนุกมากครับ พอเราลอกเปลือกตัวเลขออกทีละชั้นเนี่ย ภาพมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากตอนแรกที่เราเห็นกำไรพุ่งปรี๊ด 226% แล้วตั้งคำถามว่ามันคือภาพลวงตาจากราคานับท่าที่แพงขึ้นบวกกับกำไรสต็อกหรือเปล่า ใช่ค่ะ ตอนแรกดูเหมือนฟลุกเนาะ แต่ตอนนี้เราเห็นแล้วว่า ใช่ มันมีกำไรทางบัญชีมาช่วยพยุงวิกฤต hedging ขาดทุนจริงๆ แต่ลึกลงไปใต้กระดองนั้นเนี่ย หน่วยกลั่นลักกำลังเร่งเครื่องทำงานอย่างหนัก แล้วก็ทีมบริหารก็ไม่ได้รอพึ่งพิงแค่โชคชะตานะครับ เขากำลังลงมือทำอะไรบางอย่างที่สำคัญมาก ใช่ครับ เขากำลังเฉือนไขมัน ขายสินทรัพย์ เอาเงินสดมากดหนี้ลงอย่างดุดันเลย เพื่อเตรียมพร้อมสู่โครงสร้างใหม่ ถูกต้องเลยค่ะ และก่อนที่เราจะจบการวิเคราะห์ในวันนี้ เราอยากจะทิ้งท้ายข้อคิดสำคัญให้ทุกคนลองไปต่อยอดกันดูนะคะ ได้เลยครับ ข้อคิดอะไรครับ ถ้าเราถอยออกมามองให้พ้นความผันผวนของงบแบบไตรมาสต่อไตรมาสนะคะ สมมุติว่า PTTGC ทำตามยุทธศาสตร์ลอกคราบนี้สำเร็จจริงๆ พวกเขาสามารถรีดหนี้ลงมาได้อยู่ในโซนปลอดภัย และถ่ายเทน้ำหนักของธุรกิจทั้งหมดไปอยู่ที่ Specialty Chemicals อย่าง Allnex แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ลองคิดดูนะคะว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า วัฏจักรราคาน้ำมันโลกที่ขึ้นลงอย่างบ้าคลั่ง หรือแม้แต่นโยบายการควบคุมราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นของรัฐบาล ที่เคยเป็นพายุคอยกดดันผลกำไรของบริษัทมาตลอด อาจจะไม่สามารถสร้างรอยขีดข่วนอะไรให้ PTGC ได้อีกเลยค่ะ เพราะพวกเขาไม่ได้อยู่ในสนามรบของธุรกิจน้ำมันโภคภัณฑ์แบบเดิมอีกต่อไปแล้ว ใช่เลยค่ะ ยักษ์ใหญ่ตัวนี้ได้ลอกคราบตัวเอง ทิ้งเปลือกเก่าไว้เบื้องหลัง และกระโดดข้ามไปอยู่ในสมรภูมิใหม่ สมรภูมิที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม มีมาร์จิ้นสูงปรี๊ดและที่สำคัญคือมีคู่แข่งที่ตามทันได้น้อยกว่ามากค่ะ โห เป็นบทสรุปที่ให้เห็นภาพร่างทองหลังการลอกคราบที่ชัดเจนมากครับ คือเปลี่ยนจุดอ่อนให้กลายเป็นจุดแข็งด้วยการเปลี่ยนเกมที่เล่นซะเลย วันนี้เราได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าตัวเลขบรรทัดสุดท้ายในงบการเงิน มันไม่เคยบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดจริงๆ ภาพลวงตาทางบัญชีอาจจะช่วยพยุงบริษัทได้ในระยะสั้น แต่ structural resilience หรือความแข็งแกร่งเชิงโครงสร้างจากการกล้าตัดอวัยวะ เพื่อรักษาชีวิตและปรับตัวต่างหากค่ะ ที่จะชี้วัดว่าใครคือผู้ชนะในระยะยาว ยอดเยี่ยมมากครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเจาะลึกอินไซต์ข้อมูลของเราในวันนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังการแกะรอยข้อมูลของเรามาจนจบนะครับ ขอบคุณยอดซูเปอร์แทงค์และก็ค่ากาแฟรสธรรมชาติที่คอยสนับสนุน และขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเราด้วยครับ พลังจากการสนับสนุนของทุกคน คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้เรามีแรง มาขยี้ข้อมูล ซอกแซกหาอินไซต์แบบร่างทอง มาเสิร์ฟให้ถึงที่ในทุกๆวันเลยค่ะ ใช่เลยครับ ฝากกดติดตามและแชร์ต่อ เพื่อให้สังคมนักลงทุน Anti Fragile หรือสังคมแห่งการลงทุนที่ยิ่งเจอความผันผวนก็ยิ่งเติบโตแข็งแกร่งของพวกเรา ก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน